ก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดแล้วที่นี่ครับซอยรามคำแหงตองหนึ่งเกี๊ยวเตี๋ยวเรือไทยแท้อ่านไม่ผิดนะเกี๊ยวเตี๋ยวจริงๆสูตรแม่นงเยาว์ชามนี้พิเศษ45 บาทเนื้อเปื่อยเนื้อสดเขาก็ให้มาชิ้นใหญ่ดีนะ ถ้าชามละสัก40เนี่ยกำลังสวยน้ำซุปเข้มข้นมากร้านมีที่จอดรถเยอะแยะเลย